นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่าACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับกับการซีรีส์เรื่อง My Stand In ตัวนายตัวแทนนะ EP 10นะฮะ3 ตอนสุดท้ายแล้วนะครับผมเข้าสู่พาร์ทสุดท้ายแล้วอย่างเต็มที่นะครับผมตัวละครรู้แล้วว่ารักกันนะฮะแต่รักกันแล้วมันจะยังไงนะครับผมเพราะว่าคุณโจเขาบอกว่าเขาจะไม่ยอมนะฮะ EP แล้วเนี่ยคุณหมิงเขาง้อเอานะฮะลุ้นแทบตายไม่รู้สุดท้าย EP นี้จะเป็นยังไงนะแต่ที่แน่ไอ้คุณโจเนี่ยมันเป็นลูกเราก็จริงแต่ลูกเราอ่ะมันปากไม่ตรงกับใจมันไม่ยอมมันยอมตลอดเดี๋ยวดูซิว่า EP นี้มันจะเป็นยังไงโอเคทีนี้อยากรู้เรื่องตรงด้วยว่าตรงมันจะเป็นยังไงชีวิตตอนนี้นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันใน EP นี้นะครับผมแต่ก่อนขอคุณก่อนทางไอฉีอี้ที่อดีตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับ My Stand In ตัวนายตัวแทนนะครับผม EP ที่10ครับไปเลยชอบคนที่หาโลนะช่างหาโลเหมือนกันนะหาโลเก่งกลับไปก่อนเลยแต่ว่าเมื่อกี้คุณหมิงบอกให้กลับไปก่อนเลยคืนนี้ผมจะค้างพี่เขาที่นี่ครับคุณเลขาต้องกลับไปก่อนนะไม่ยอมก็เดินตามคนบ้านตัวเองเชยดูสิว่ามันจะสักแค่ไหนเชียผมไม่เคยให้ใครเข้ามาบ้านหลังนี้เลยถ้าวันไหนผมกลับไม่ไหวผมก็จะให้เลขาจีไปส่งที่คอนโดพี่รู้ไหมตอนที่พี่หายไปผมไม่มีใจจะทำอะไรเลย
ก็เลยปล่อยให้บ้านเละเทะไปหมดจนวันหนึ่งผมคิดได้ว่า ถ้าวันไหนพี่กลับมาพี่คงอยากเห็นทุกอย่างเป็นเหมือนเดิมยังไงมันก็ไม่มีวันเหมือนเดิมพี่หิวไหมเดี๋ยวผมทำอะไรให้กินฉันอยากดูฝีมือมาม่ากับปลากระป๋องใช่ไหมมาม่าปลากระป๋องจริงๆใช่ไหม มาเป็นหม้อแบบเนี้ยระหว่างที่พี่ไม่อยู่อ่ะผมฝึกทำเป็นประจำเลยนะผมว่ายังไงก็อร่อยสู้พี่ทำไม่ได้หรอกถ้าจะเอาใจพี่ขนาดเนี้ยทำไมไม่เอาแก้วคู่ของเรามาใช้ด้วยเลยอะแต่พี่ลืมไปอะระดับนายอะคงไม่ใช่ของที่เคยแตะแล้วหรอกเนาะไม่เป็นไรผมยังมีชุดนอนคู่ที่พี่เคยซื้อไว้ให้อยู่คืนนี้เรามาใช้ด้วยกันนะเธอก็ไม่เถียงเขาต่อแล้วไงพอเขาบอกชุดนอนคู่เธอก็ยอมพอแล้วไงโธ่เมื่อกี้ยังประชดเขาอยู่เลยขอบคุณนะที่พี่กลับมาถ้าหมิงคิดถึงพี่จริงๆอะแล้วหมิงจะเอาโจคนนี้มาเป็นเด็กเก็บทำไมอะหรือว่าจริงๆแล้วหมิงก็แค่เหงาก็เลยต้องการใครสักคนอยู่เป็นเพื่อนใช่ปะพี่รู้ไหม3 ปีที่ผ่านมากว่าจะผ่านไปได้แต่ละวันผมทรมานแค่ไหนอะจนกระทั่งผมได้เจอพี่ที่หน้าลิฟต์วันนั้นอะเดี๋ยวต่อให้พี่จะเปลี่ยนไปมากแค่ไหนอะแต่ข้างในผมก็ยังรู้สึกหวั่นไหวกับพี่เหมือนเดิมนะวันนั้นผมไม่รู้หรอกว่าพี่คือใครอะแต่ผมรู้สึกแค่ว่าผมปล่อยคนคนนี้ไปไม่ได้แน่เราเริ่มสงสัยตั้งแต่เมื่อไหร่อะเพราะคนที่อยู่ในร่างนี้มันคือพี่อะตั้งแต่พี่หายไปไม่เคยมีสักวันที่ผมนอนหลับสนิทเลยนะทุกครั้งที่หลับตาผมก็จะเห็นแต่ภาพแย่ๆที่เคยทำไว้กับพี่อะจนกระทั่งเราได้นอนค้างด้วยกันคืนนั้นนะคืนนั้นเป็นคืนแรกที่ผมนอนหลับสนิทถึงเช้าเลยนะแต่อย่างน้อยหมิงก็ยังตื่นมาในร่างของตัวเองนี่จะชนะได้ไหมหมิงจะชนะได้ไหมผมจะใช้บ้านหลังนี้ทำให้พี่กลับมาจำทุกอย่างได้เหมือนเดิมโดยเฉพาะความรู้สึกที่พี่เคยมีกับผมถ้าโจยอมง่ายก็ไม่ใช่โจเราปะวิยเธอไปไหนไม่รอดแล้วล่ะโจ
เขาอ้อนเป็นลูกหมีแพนด้าขนาดนี้มันเสียงคนโทรเข้าไม่ใช่หรอไม่ใช่เสียงนาฬิกาปลุกฮัลโหลครับ ฮัลโหลหมิงใช่ไหม ตอนนี้ยุ่งอยู่ใช่ไหมเนี่ยทำไมไม่รับโทรศัพท์พี่เลยอะ หมิงไม่อยู่ครับ นี่คุณเป็นใครอ่ะ ผมขอคุยกับหมิงเดี๋ยวนี้เลยนะ ผมไม่ใช่ลูกน้องคุณนะครับ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวก่อน สะใจใช่ไหมล่ะพี่ก็สะใจนอนต่อลูกโอ้ยเธอคิดเมนูใหม่อีกแล้วแล้วฉันก็ต้องไปทำตามอีกแล้วไข่กระทะ โจ ผมทำไข่กระทะให้พี่ด้วย เมื่อกี้ตรงโทรมาหานายอะ อ๋อเขาคงโทรมาเรื่องยืมเงินนะพี่ เอ้าพี่เขยนายก็รวยไม่ใช่หรอ แล้วเขาจะมาขอยืมเงินนายทำไม พี่เขาไม่เชื่อผมเองอะไปกู้เงินมาทำรีสอร์ทกับเพื่อน สุดท้ายโฉนดมีปัญหา ตอนนี้ก็เลยติดหนี้หลายร้อยล้านอะ โห หลายร้อยล้านเลยเหรอ แล้วทำไมเขาถึงไม่ยืมเงินพี่สาวนายอะแต่งงานกันแล้วไม่ใช่หรอ บ้านผมหัวโบราณจะตาย ลูกสาวไม่มีทางได้จับเงินหรอก ไม่แน่นะ ถ้าพี่ตรงรู้ก่อนเนี่ยเขาอาจจะไม่ขอเจ้แต่งงานก็ได้ งั้นก็สมควรแล้ว ที่เมื่อกี้พี่วางสายใส่มันนะ ฮะ พี่วางสายพี่ตรงเหรอ ทำไม ไม่พอใจไง ถ้าไม่พอใจเนี่ยคราวหลังก็เอามือถือไปวางไว้ไกลๆพี่หน่อยดิ ไม่ใช่ ผมแค่คิดว่า ถ้าเป็นพี่โจเมื่อก่อนอะคงไม่กล้าทำอะไรแบบนี้ เรามันก็งอนเก่งอะลูกโจเนี่ย ก็เพราะพวกนายนั่นแหละ ที่ทำให้พี่เปลี่ยนไปอะ งั้น ให้ผมได้ไถ่โทษโดยการพาพี่ไปเที่ยวไหม ไม่ว่าง เย็นนี้พี่มีซ้อมสตันท์ งั้นเดี๋ยวผมไปส่ง ผมให้เลขาจิมเตรียมรถไว้แล้ว ผมว่าใส่ซอสหน่อยน่าจะอร่อยบีบเป็นหน้ายิ้มไหม ไม่ต้อง เป็นรูปหัวใจ นะ ไม่ต้องเดี๋ยวทำเอง ผมตักให้มาเอาไข่แดงไหม เลยค่ะจิมช่วงนี้เหนื่อยหน่อยนะทำงานแค่2 คนขับเบลลี่เลย ก็นะ สมฐานะมาก เดี๋ยวเสร็จแล้วผมมารับนะ ไม่เป็นไรอะเดี๋ยวพี่ต้องไปรับแม่อีก ทำไมพี่ดูแลเขาดีจังอะทั้งที่เขาก็ไม่ใช่แม่แท้ของพี่อะ ก็พี่ใช้ร่างกายของลูกเขาอะและอีกอย่างนะเขาก็รักษาพี่จนพี่หายดีอะเขาก็เหมือนแม่แท้ๆของพี่นี่แหละ ผมเข้าใจแล้ว งั้นถ้าพี่นับถือเขาเป็นแม่ ผมก็จะนับถือเขาเป็นแม่ผมเหมือนกัน อุ้ยยะเธออย่าเอาชนะใจเขามาก แล้วแต่นายสิ เดี๋ยวเขาแพ้ อยากทำอะไรก็ทำนี่ยังไม่หมดเวลาฟอกเลือดเลยแล้วแม่ผมไปไหนแล้วครับ เอ๊ะ วันนี้คุณแม่ไม่ได้มาฟอกที่นี่นะคะ หมายความว่าไงครับ พอดีมีคนโทรมาแคนเซิล เห็นแจ้งว่าจะพาคุณแม่ไปฟอกที่อื่นค่ะ อย่าบอกนะว่าหมิงจัดการอีกแล้ว แม่ครับ แม่
มาพอดีเลยเสร็จแล้วกับข้าวมากินด้วยกันเลยลูก ฉันว่า มาทำตัวเป็น นี่เขาพาแม่ไปไหน ลูก อะค เข รับ ยคนโปรด ผมพาแม่พี่ไปโรงพยาบาลประจำที่บ้านอะที่นั่นเขามีหมอไตเก่งๆอยู่อะผมว่าน่าช่วยเหลือแม่พี่ได้เยอะนะ ขอบใจนะ แต่ว่าเรามีหมอประจำแล้วอ่ะ แต่หมอผมเขาบอกว่าวิธีที่พี่ใช้รักษาอยู่ตอนนี้มันไม่ค่อยดี ถ้าปล่อยไว้อะอีกหน่อยแม่พี่อาจจะเป็นโรคหัวใจได้นะ อ๋อ จริง ๆด้วยมิน่าหลังๆเนี่ยตอนที่แม่ฟอกไตอ่ะแม่รู้สึกเหนื่อยตลอดเลยอ่ะคุณหมิงลองชิมก่อนนะคะว่าอร่อยถูกปากหรือเปล่า แม่โจว่าคุณหมิงเขาน่าจะมีธุระครับแม่ไปกลัวเขาเลยดีกว่าครับ วันนี้ผมว่างนะครับคุณแม่ ก็ผมอยากลองชิมฝีมือคุณแม่เหมือนกันครับ เลยค่ะลองดู ขออนุญาตนะครับ รีบเคลมก่อนเลยรีบกินก่อนเร็ว ไว้ผมแวะมาหาใหม่นะครับ ค่ะ ไปกันนะพี่โจ เราต้องแพ้ลูกตือแพ้ลูกเงินเนี่ยเขาทั้งรวยทั้งมีเงินทั้งทำทุกอย่างหล่อรวยมีเวลาให้ เข้าบ้านกันดีกว่า มานี่เลยแม่ ฮะ เข้ามานี่เลยครับ สรุปวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ ก็เมื่อเช้าอ่ะเขามาที่บ้านเราแม่เข้าใจว่าเขามาหาโจแต่ที่ไหนได้เขามารับแม่ไปตรวจร่างกาย แล้วแม่ก็ไปกับเขาเนี่ยนะครับ แล้วทำไมแม่ถึงไม่โทรหาโจก่อนล่ะครับ โจแม่ไม่ใช่คนโง่นะ ถ้าเขาไม่ต้องการอะไรอ่ะเขาจะมาทำคะแนนเอาใจคนแก่อย่างแม่ทำไม ถูกต้องแม่ก็ แค่เห็น ฉล เขามองลูกกับแม่ก็รู้แล้ว นี่แม่ครับ เขาจะกินลูกแม่อยู่ พวก แล้ เรา ว สองคนไม่ได้เป็นแบบที่แม่คิดหรอกนะครับ แล้วเป็นแบบไหนอะ โจก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่วันนี้นะแม่ลองใจเขานะแม่ใช้เขาทั้งวันเลยนะเขาไม่เห็นปิดปากบ่นอะไรเลยอ่ะรู้งานแล้วก็ที่สำคัญนะเขาหล่อด้วย แม่ เอานะไม่ว่าลูกจะตัดสินใจยังไงอะนะแม่พร้อมซัพพอร์ตโอเคไหมฮะนะ จบแล้วเขามาแบบแนวเทคะแนนว่ะเธอสู้เขาไม่ได้ละโจ้ย ฮัลโหล โทรมามีอะไรอีกอะจะชวนแม่พี่ไปไหนอีกหึ เปล่า ผมเป็นห่วงเฉยๆอะพี่ยังไม่นอนเหรอ แล้วรู้ได้ไงพี่ยังไม่นอน ก็ผมเห็นไฟห้องพี่ยังเปิดอยู่อะ โอ้น่ากลัวมาก ฮะ นี่นายอยู่ไหนเนี่ย ก็อยู่หน้าบ้านพี่ไง หน้าบ้าน คือผมลืมคีย์การ์ดคอนโดไว้อะรถเลขาจิมก็ติดต่อไม่ได้ด้วยอะ น่าสงสารเนาะ นายกลับบ้านพี่ไปสิ เวลานี้มันเรียกรถยากอะพี่โจ คืนนี้ผมขอไปค้างห้องพี่ได้ไหม กลับไปเลยไป เฮ้ยเฮียพี่โจ เฮ้ยหมิงเป็นอะไรอ่ะ พี่โจหมาในซอยมันเห่าแล้วว่ะพี่โจ เดี๋ยวผมโดนกัดนะพี่โจพี่ให้ผมขึ้นไปเถอะ โอ้โห พี่โจนะ มันละครเก่งมากเลยอ่ะมันเป็นนักแสดงอ่ะตั้งใจอาบน้ำมาถอดเสื้อด้วย เสื้อทำอะไรเนี่ยฮะ ไม่สมกับเป็นนายเลยนะ แล้วแบบผมต้องเป็นยังไงอ่ะ ก็ตลอดเวลาที่ผ่านมา คนที่ทำทุกอย่างเพื่อได้อยู่ข้างๆมันก็คือพี่ไง พี่โจ ผมกลัวว่าจะไม่ได้เห็นหน้าพี่อีกผมกลัวว่าจะไม่ได้ยินเสียงพี่อีกผมกลัวว่าพี่จะหายไปอีก ดวงตอนนี้เขาต้องวิ่งตามเราลูก
ฉันบอกแล้วไม่ได้ใส่เสื้อละฉันว่ากลับไปได้แล้วสุดท้ายจบบนเตียงทุกเขาหอมหน่อยนู่นนี่นั่นเดี๋ยวไหลยาวฉันว่าถึงเช้าแล้วอ๋อเรียบร้อยจ้ะเรียบร้อยจ้ะไปเลยจ้ะลุยจ้ะโอ้ยโจเธอแพ้ของง่ายโอ้ถอดให้ด้วยจัดไปละเดี๋ยวก่อนมิงอย่าเสียงดังนะแม่พี่อยู่ห้องข้างๆนะ ว่าพี่ห้ามผมไม่ได้หรอก ห้ามผมไม่ให้เสียงดังไม่ได้หรอหรือว่าอะไรตายโอ้ยเธออย่าอัดชิวก็พอก็คงไม่รู้ตอนสุดท้ายแต่ตายอุ้ยตายโอ้โหเราก็ต้องป้องกันนะเธอตายแล้วเธอมันมีฉากขนาดใส่ให้เลยเหรอเนี้ยตายดีกว่าใส่ด้วยมือก็ยังดีกว่าใส่ก็ได้ปากโอ้ยฉันพูดแล้วไปตายโอ้ตายโอ้ตายอาชีพอีกแล้วโอ้ยดีอ่ะเลขมงคลอะไรนะ52 54 56เป็นไงผมยังเก่งเหมือนเดิมไหมต้องมาทำเป็นพูดเลยกี่โมงแล้วเนี่ยผมยังเก่งเหมือนเดิมหรือเปล่าเดี๋ยว11 โมงแล้วอะเดี๋ยวแม่พี่จะมาตามไปกินข้าวแล้วนายรีบไปก่อนที่แม่พี่จะมาเร็วลูกอยากให้แม่มาเห็นมากฉากนี้แม่เข้ามาเถอะเร็วไปถึงแล้วไปเลยอะไรอ่ะต้องคิดมัดเหรอครับแม่โอ้ยแม่เขาไม่โง่หรอกลูกตื่นกันแล้วใช่ไหมลูกๆอ่ะแม่พูดว่าลูกๆเหรอครับออกไปกินข้าวเถอะแม่ทำกับข้าวไว้ทั้งคู่แล้วเสียงเมื่อคืนมันดังอ่ะแน่โอ้มันต้องโดบไข่ดาว3ไปเลยน่ากินมากเลยครับขออนุญาตนะครับอร่อยมากครับคุณแม่นี่เรา2 คนคบกันมานานแล้วยังประมาณ 4-5 เดือนแล้วครับ อ๋อช่วงที่ลูกเริ่มไปค้างที่อื่นแล้วบอกแม่ว่าไปออกกองแม่ฉลาดมากแม่ฉลาดอายทำไมที่เวลาโกหกแม่ไม่เห็นอายเลยถูกบับหลงผู้ชายแล้วที่บ้านเราเขารู้หรือยังอ๋อคื
คือผมยังไม่ได้บอกคุณพ่อกับคุณแม่ครับ ยังไม่ได้บอกหรือว่าบอกไม่ได้ แม่ครับ คำถามนี้สำคัญนะ ถ้าจะคบกันนะยังไงเรื่องนี้ก็หนีไม่พ้นลำพังฐานะที่บ้านเรามันก็ลำบากอยู่แล้วนะ มันก็ยากอ่ะ แล้วนี่มาเจอปัจจัยอื่นอีก แม่ครับพอเถอะครับ ไม่เป็นไรพี่ ความจริงแล้วแม่ก็พูดถูกแล้วครับ จริงๆผมก็วางแผนมาสักพักแล้วถ้าทุกอย่างพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยผมสัญญาคุณแม่นะครับว่าผมจะบอกพวกท่านแน่นอน ได้ยินอย่างเงี้ยก็สบายใจ ในระหว่างที่รอให้ทุกอย่างลงตัวเนี่ย ผมได้เตรียมบางอย่างไว้ให้พี่โจด้วยนะครับ ตกลงนี่คือคบกันแล้วใช่ไหมทางการแล้วเนาะโจเธอเหลืออะไรเนี่ยเธอเหลืออะไรให้แบบให้เล่นตัวอีกไหม ครับ เธอเหลืออะไรให้เล่นตัวอีกไหมโจหลับสิวะ ตอนนี้คุณตรงไม่สะดวกค่ะ เข้าไม่ได้นะคะ เข้าไม่ได้นะคะ คุณตรงไม่สะดวกค่ะ ตอนนี้คุณตรงไม่สะดวก ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่จัดการเอง ผมขอเวลาอีกนิดนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะคืนเงินทั้งหมดให้เลยครับ คราวที่แล้วคุณก็พูดกับผมแบบเนี้ยผมจะเชื่อใจคุณได้ยังไงว่าคราวหน้าคุณยังไม่พูดกับผมแบบนี้อีก คราวนี้ผมสัญญาเลยครับ คำพูดของนักแสดงจะเชื่อถือได้แค่ไหนเชียว คือตอนนี้น้องเขยผมยุ่งอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าติดต่อได้เมื่อไหร่เนี่ย เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาหรอกครับ ผมให้เวลาคุณ1 อาทิตย์ ถ้าคุณยังหาให้ผมไม่ได้ อย่าหาว่าผมใจร้ายแล้วกัน พี่รู้จักที่นี่ไหม รู้จักดิหมิง ใครทำงานในวงการแล้วไม่รู้จักบริษัทนี้ก็บ้าแล้ว บริษัทอันดับ1เลยนะ นี่ขนาดระดับพี่วุฒิจะมาประชุมแต่ละครั้งอะยังต้องแลกบัตรเลย วันนั้นที่ผมไม่ได้ให้พี่ไปงานเปิดตัว ไม่ใช่เพราะพี่ตรงหรอกนะ แต่ผมไม่อยากให้พี่เล่นหนังไกซอนนะ จะพูดเรื่องนี้ขึ้นมาอีกทำไมอะ ก็วันนั้นที่ผมบอกพี่ว่า ผมจะลงทุนให้พี่เล่นเป็นพระเอกกี่เรื่องก็ได้อะผมพูดจริงๆนะ มาโชว์ให้ดู ว่าทำได้ ชดเชยสิ่งที่ไม่ได้ทำให้ตอนนั้น สวัสดีครับคุณหมิง สวัสดีครับพี่วิสิทธิ์คนนี้โจนะครับ ที่ผมบอกว่าจะให้มาเล่นเป็นพระเอกในหนังที่เราคุยกันนะ สวัสดีครับ คือตอนเนี้ยเรากำลังจะสร้างหนังฟอร์มยักษ์เรื่องหนึ่งทีแรกอะวางตัวคุณโจเอาไว้ว่าจะให้เล่นบทสมทบ แต่ทีนี้คุณหมิงก็สนใจจะมาร่วมลงทุนด้วย เราก็เลยต้องเปลี่ยนแผนกันใหม่ แล้วตอนแรกวางใครไว้เป็นพระเอกล่ะครับ คิดตรงไหม อ๋อเป็นน้องตรงนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนพระเอกใหม่ ก็น่าสนใจไปอีกแบบ อันนี้บทนะพี่ ถ้าพี่อ่านแล้วอยากให้ผมปรับแก้ตรงไหนอะบอกผมได้เลยนะ เจอพระเอกที่เล่นเองได้ ไม่ต้องมีสแตนด์อิน จริงๆผมเคยมาแคสที่นี่แล้วครั้งหนึ่งนะครับ แล้วผมก็แคสผ่านด้วย แต่สุดท้ายผู้กำกับก็เลือกเด็กเส้นอยู่ดีครับ ต่อให้พี่ตรงเขาจะไม่ได้เล่นเรื่องเนี้ยเขาก็ยังมีเรื่องอื่นอีกนะ พี่โจ ให้พวกเราได้คืนโอกาสที่ขโมยไปจากพี่เขานะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าถ้าได้คำตอบเมื่อไหร่ก็รีบโทรมาบอกเลขาผมเลยแล้วกัน ขอบคุณมากนะครับพี่วิสิทธิ์
ท่านประธานครับที่แจ้งคนมาบอกผมนั่นคืออะไรเหรอครับพี่กำลังจะให้เลขาติดต่อไปพอดีเลยตอนเนี้ยเรามีโปรเจกต์อื่นที่น่าสนใจว่าจะให้ตรงแสดงก็ถึงว่าล่ะหมิงไม่รับโทรศัพท์เลยที่แท้ก็ยุ่งอยู่นี่เองพอดีพวกเรา2 คนมีธุระต่อนะครับขอตัวนะครับข่าวลือที่ว่าเขากำลังจะปลดพี่ออกเพราะว่าหมิงจะดันคนใหม่เนี่ยก็คงจริงสินะก็ตามนั้นแหละครับหมิงไม่ช่วยพี่แต่กำลังจะทำหนังให้สแตนด์อินพี่เล่นนะพี่ตรงช่วยพูดจาให้เกียรติพี่โจด้วยนะครับตอนนี้พี่โจเขาเป็นแฟนผมชัดเจนดีมากโอเคลูกเขยคนโปรดแล้วกันพี่ก็ไม่รู้ว่าเรา2 คนไปถึงขั้นนั้นกันแล้วอะถ้าไม่มีอะไรแล้วพวกเราขอตัวนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้มีเปิดตัวหนังที่เรา3 คนเล่นน่ะมาด้วยกันสิถือว่าเป็นคำขอโทษจากพี่ไม่เป็นไรครับพวกเรา2 คนครับเดี๋ยวพวกเรา2 คนไปมันต้องอย่างนี้สิแต่งตัวสวยๆมาด้วยนะทำไมพี่ถึงยอมมาก็พี่เห็นว่าเขาเป็นพี่เขยของหมิงอะต่อให้หนียังไงก็คงหนีไม่พ้นหรอกพี่ก็เลยไม่อยากให้หมิงลำบากใจอะพี่นี่ใจดีเหมือนเดิมไหมนะไม่เหมือนเดิมหรอกพี่โจไม่ว่าพี่จะอยู่ในร่างไหนอะพี่ก็คือพี่นะแต่หมิงเองก็ไม่เหมือนเดิมนะรู้ไหมดูแต่ก่อนสิต่อให้ใครจะตื้อหมิงยังไงหรือว่าไม่ว่าจะทำยังไงกับหมิงอะหมิงก็ไม่ยอมเข้าวงการเลยแต่ดูตอนนี้สิที่ผมเป็นดาราเนี่ยเพราะว่าพี่เลยนะยังไงอะพี่จะได้เห็นผมหรือเปล่าตอนนั้นผมไม่รู้ว่าพี่อยู่ที่ไหนผมก็เลยคิดว่าผมอยากอยู่ในสื่อให้มากที่สุดโอ้ยฉันเดาถูกตัวไหนพี่เห็นผมขึ้นมาพี่จะได้ใจอ่อนแล้วกลับมาหาผมไงทำที่คิดพี่หมิงยอมมาความเป็นส่วนตัวมาแลกกับพี่เลยเหรอแต่ก็คุ้มนะเพราะหนังเรื่องสุดท้ายที่ผมเล่นน่ะมีชื่อของเรา2 คนอยู่ในนั้นไงอ๋อคือชื่อหมิงเป็นดาราสมทบได้ถึงเวลาแล้วโจเป็นสแตนด์อินใช่ไหมไปสิตื่นเต้นไหมคะวันนี้ที่ได้มาดู9 ดาบภาค 2ค่ะตื่นเต้นมากเลยค่ะถ่ายวิดีโอหมิงทำอะไรเนี่ยฮะก็จะถ่ายรูปชื่อพี่ไงหมิงแต่ในโรงเขาห้ามใช้มือถือนะไม่เป็นไรผมจ่ายค่าปรับเองแต่ผมจำชื่อใหม่พี่ไม่ได้ชอบความรวยนี้เอางี้ถ้าชื่อขึ้นแล้วบอกผมนะมันเลยไปแล้วมันต้องก่อนมันต้องอยู่ในนักแสดงแล้วอะไม่มีตรงเฮียมากเร็วมากอีตรงมันสมควรโดนงานนี้หมิงต้องแฉแหละลูกไม่มีชื่อพี่อะพี่ตรง
ฟีดแบ็กเหรอครับค่อนข้างดีนะครับผมจริงๆต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับที่ทำให้โปรเจกต์นี้เกิดขึ้นมาครับเพราะว่าสำหรับภาคแรกเนี่ยรายได้ถล่มทลายมากๆเลยก็หมิงไม่ใช่ที่นี่หมิงหมิงใจเย็นก่อนหมิงหมิงท้าทายมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมทุ่มเทกับเรื่องนี้มากๆครับผมเพราะว่าฉากบูเนี่ยผมเล่นเองทุกฉากเลยครับอ้าวหมิงมาสัมภาษณ์ด้วยกันสิหมิงถ้าหมิงไปเรื่องได้รู้ถึงที่บ้านแน่งั้นมาสัมภาษณ์ผมต่อแล้วกันครับผมเหมือนน้องเขาอาจจะยังไม่พร้อมนะครับงั้นคำถามต่อไปได้เลยนะครับผมมีฉากไหนที่เป็นฉากท้าทายที่สุดอะคะสำหรับฉากท้าทายเหรอครับผมคิดว่าก็คงเป็นฉากตอนที่ต้องลุยไฟไม่น้อยไปหน่อยนะไม่น่าจะเยอะกว่านี้หน่อยพี่ตงมันกล้าทำแบบนี้ได้ไงวะทั้งที่พี่มันยังต้องพึ่งพาผมอยู่แท้ๆเลยอะฮัลโหลนี่พี่เอาคืนผมเพราะว่าผมไม่ยอมให้พี่ยืมเงินใช่ไหมดูก่อนสิหมิงใจเย็นนะอันนี้เนี่ยพี่ไม่เกี่ยวเลยถ้าจะโทษเนี่ยต้องไปโทษที่บริษัทของโจเขาที่เอาเครดิตออกเพราะว่าอยากจะโปรโมทหนังแต่พี่จะไม่ยอมก็ได้นี่ใช่ปะก็ใช่หมิงก็รู้ว่าพี่เป็นเจ้าของหนังเรื่องนี้พี่สามารถเอาชื่อใครกลับมาก็ได้ถ้าพี่อยากทำพี่ต้องการอะไรกันแน่วะพี่บอกผมมาดิพี่ก็แค่อยากจะให้หมิงรู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นครอบครัวของหมิงใครคือคนที่หมิงควรจะแคร์อ๋อเป็นพี่ตงเป็นอะไรมามิงพอแล้วเป็นอะไรมาปาตงมิงเรียกร้องความสนใจตั้งแต่ก่อนนะ3 ปีที่แล้วนะได้พี่อยากคุยเรื่องเงินกับผมใช่ไหมแต่พี่ต้องขอโทษพี่โจต่อหน้าผมนิดหมิงรอพี่เล่นมาเนี่ยทำไมอ่ะพี่อยากได้มากนักไม่ใช่หรอเงินอ่ะเจอกันพรุ่งนี้ที่ออฟฟิศพี่ไปนั่งก่อนไปหมิงไปอยากมีเงินแบบหมิงมากเลย เอาเงินฟาดมาขอโทษแฟนฉันเดี๋ยวนี้นี่พี่ไม่โกรธบ้างเหรอโกรธสิพี่โกรธจนอยากจะฆ่ามันเลยแหละหมิงแล้วทำไมพี่ถึงยังนิ่งได้ขนาดเนี้ยก็เพราะว่าหมิงโกรธแทนพี่ไปหมดแล้วไงถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยหมิงก็คงไม่เข้าข้างพี่แบบนี้หรอกถูกไหมล่ะพี่ไม่ต้องห่วงนะพรุ่งนี้ผมจะทำให้พี่ตรงยอมก้มหัวขอโทษพี่ให้ได้ตรงมันจะทำแล้วคุณนะมิงพอแล้วเดี๋ยวบอกไอ้ตรงมันจะเอาเรื่องไปแฉครอบครัวหมิงก่อนนะให้หมิงมีเรื่องอื่นก่อนมาให้แบบว่าระแคะระคายใจคุณตรงกำลังมารอสักครู่นะคะครับคือถ้าเอาพ่อหรือแม่มาอย่างเงี้ยคือแบบสุดท้ายมันก็จะไม่ต้องขอโทษไงฉันดูมันฉลาดไอ้เนี่ยฉันต้องเดาทางมันก่อนไม่เป็นไรนะพี่ขอบคุณนะ
เอาพ่อกับแม่มาคงจะไม่ยอมให้ลูกเขยตัวเองมานั่งขอโทษใครอยู่แล้วหมิงรู้ไหมพี่ไม่ค่อยชอบพี่ตรงมาตั้งนานแล้วแหละตั้งแต่ก่อนที่พี่จะรู้จักกับหมิงอีกพี่เขาเป็นคนที่หน้าไหว้หลังหลอกแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อชื่อเสียงของตัวเองเมื่อก่อนผมก็ไม่เคยสังเกตเหมือนกันนะแต่ตั้งแต่พี่หายไปผมก็ตาสว่างแล้วตอนเนี้ยผมก็รู้สึกกับพี่เขาไม่ต่างจากที่พี่รู้สึกหรอกผมสัญญานะผมจะไม่ให้พี่เขาทำร้ายพี่ได้อีกขอบคุณนะใครมาด้วยอะแฟนเหรอพี่สาวขอโทษนะที่ให้รอเชิญครับแม่ฉันเขียนบทปะเนี่ยโอ๊ยให้แม่มาด่าเรื่องนี้ก่อนมีแฟนฉลาดจริงนี่สวัสดีครับพี่ตรงเรามาคุยธุระกันไม่ใช่เหรอพี่ตรงแม่ผมทำไมเนี่ยทำไมเรื่องที่จะคุยกันวันนี้ให้แม่รู้ไม่ได้เหรอเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวต้องแยกขาดจากกันนี่คือกฎของผมแล้วที่ต้องให้พี่เขาขอโทษให้ได้เนี่ยมันเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวเรื่องนี้แม่ไม่เกี่ยวนะใครกันแน่ในห้องนี้ที่ไม่เกี่ยวหมิงน่าจะรู้ดีนะแม่อย่ายุ่งกับเขาแม่ไม่ได้อยากจะยุ่งถ้าไม่มีคนมาหลอกสูบเงินจนหมิงหน้ามืดตามัวแบบนี้แม่เลิกกันซะหลอกสูบเงินคือคนข้างหลังค่ะแม่แล้วกลับไปช่วยพี่เขาไม่งั้นนะเรื่องต้องถึงหูพ่อแน่หรือว่าถ้าเลิกไม่ได้จะให้แม่ช่วยก็ได้นะไม่ต้องห่วงหรอกครับคุณน้าผมก็เป็นแค่คู่นอนชั่วคราวของหมิงเท่านั้นแหละครับเรามีสัญญาที่ตกลงกันชัดเจนไว้ถ้าเกิดว่าเราหมดสัญญากันเมื่อไหร่เนี่ยผมรับรองครับว่าผมจะไม่มาให้ทุกคนเห็นหน้าอีกจอก็แม่จะบอกว่าแม่รู้ไหมผมกว่าจะได้คนนี้กลับคืนมามันยากแค่ไหนโจผมขอโทษผมผิดเองอ่ะผมไม่รู้ว่าพี่ตรงเขาจะมาไหมเนี้ยพ่อหมิงยังไงเหตุการณ์แบบนี้มันก็ต้องเกิดขึ้นอยู่ดีอะเราหนีไม่พ้นหรอกหมิงผมไม่ได้คิดว่าจะหนีอะคือผมจัดการได้ขอแค่พี่เชื่อผมนะจัดการอะไรหมิงจะจัดการอะไรฮะไม่เห็นเหรอหมิงเมื่อกี้ว่าต่อยหมิงจะเปลี่ยนความคิดตัวเองได้แต่ยังไงหมิงก็เปลี่ยนที่บ้านหมิงไม่ได้อยู่ดีได้สิพี่ผมขอเวลาหน่อยนะแล้วผมจะทำให้พี่ดูหมิงพี่เหนื่อยแล้วอ่ะฉันเข้าใจโจเลยอ่ะนะพี่เหนื่อยกับวังวนบ้าๆนี้มามากพอแล้วหมิงแล้วก็เธอมันเหนื่อยเหลือเกินยิ่งกว่าสวรรค์เบี้ยงพอนะปล่อยพี่ไปเถอะหมิงให้พี่ได้พักบ้างนะฉันก็ปวดหัวกระโจมเหมือนกันนะจริงๆหนูก็เปราะบางหนูก็แพ้ง่ายเหลือเกินแต่เข้าใจนะมันก็เหนื่อยแหละมันเหมือนจะมีความหวังแล้วก็เหนื่อยอีกแล้วไป
ไปซะได้คดีครั้งนี้พี่แม่งทำเกินไปจริงๆว่ะทุกคนเขาหวังดีกับหมิงนะตั้งแต่มีมันเข้ามาในชีวิตเนี่ยหมิงก็เอาแต่หมกมุ่นอยู่กับมันตาสว่างได้แล้วฉันตาสว่างตั้งนานแล้วจะเห็นพี่อะค่ะวันนี้ผมตาสว่างที่สุดในชีวิตเลยพี่พี่ยังรอน้องชายที่น่ารักของพี่คนเดิมกลับมาไม่มีแล้วค่ะเพราะพี่ไม่เคยน่ารักกับผมเลยถ้าไม่ติดว่าเป็นพี่เขยนะให้มันหนีหัวซุกหัวซุดออกนอกประเทศไปเลยเป็นอะไรอ่ะทุกอย่างมันเป็นเหมือนที่แม่บอกเลยครับทั้งที่โจรู้อะแต่มันก็ยังเจ็บขอโทษด้วยนะครับที่ต้องมารบกวนแม่แบบนี้แม่สิต้องขอบคุณถ้าตรงไม่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้แม่ฟังแม่ก็ไม่รู้เลยนะว่าหมิงจะเป็นไปได้ขนาดเนี้ยน้องเขายังเด็กนะครับตอนที่โจคนเก่าหายไปแม่อุตส่าห์ดีใจก็ไม่คิดนะว่าจะไปหาคนใหม่มาได้อีกนี่ถ้าพ่อเขารู้เข้านะ เป็นเรื่องแน่ไม่ต้องห่วงหรอกครับแม่ผมว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเดี๋ยวหมิงเขาคงจะค่อยๆคิดได้เองมาเคลียร์สิหมิงถ้าปัญหาอยู่ที่พ่อไปบอกพ่อก่อนเลยคิดได้สักทีนะไปงั้นเราไปคุยกันที่ห้องประชุมกันดีกว่าใครบอกว่าผมมาให้พี่ยืมเงินแล้วหมิงมาทำไมไปหาพ่ออยู่ในห้องปะปัญหาอยู่ที่พ่อก็ต้องแก้ที่พ่อลูกเขยคนโปรดฉันยกไปเลยเอามงกุฎให้มีอะไรก็ว่ามาพ่อกำลังยุ่งอยู่หวังว่าเป็นเรื่องสำคัญนะสำคัญแน่ครับพ่อครับผมกำลังคบกับผู้ชายคนหนึ่งอยู่เขาชื่อว่าโจโอเค EP นี้โอเคครับเรื่องมันก็มีอยู่แค่เรื่องของโจกับหมิงไงเนาะจริงๆ EP นี้ขอยกให้หมิงเป็นลูกเขยคนโปรดคือเข้าใจแหละคือมันเหมือนกับว่าเขารู้สึกผิดในสิ่งที่มันผ่านมาแล้วเขาอยากจะชดเชยอะไรอย่างให้กับตัวโจเพราะฉะนั้นสิ่งเขาจะทำให้มันเต็มที่ที่สุดคือเขาไม่อยากจะให้ทุกอย่างมันกลับไปซ้ำเดิมอีกแล้วนั่นคือการที่พยายามจะทำให้ตัวของชื่อเสียงของโจกลับคืนมาอะไรที่เคยสัญญาไว้ไม่ว่าจะเป็นบอกว่าเดี๋ยวจะให้โจเล่นหนังกี่เรื่องเดี๋ยวเขาออกทุนให้พวกนี้ก็จะกลับมาหมดเลยแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสิ่งที่เราต้องตั้งใจจะทำให้มันไม่เคยถูกทำในตอนนั้นแต่พยายามจะทำในตอนนี้เนาะแต่ก่อนที่มันทำได้มันก็ต้องเอาชนะใจของตัวโจก่อนแต่สำหรับรู้สึกว่ามันก็คงเอาชนะใจโจไม่ได้ยากนักหรอกเพราะว่าตัวโจเองเนี่ยเขาก็ใจอ่อนอยู่แล้วนะครับผมด้วยความที่เขาก็รักหมิงมากอยู่แล้วแล้วพอหมิงมาลูกไม้แบบนี้ก็คือว่าเขาตั้งใจจะเข้าหาอย่างเต็มที่เป็นลูกตื้อแบบนี้เป็นลูกที่เหมือนกับแบบใช้แบบคือฉันทำทุกอย่างเพื่อให้เธอในสิ่งที่ฉันไม่เคยทำให้ฉันชดเชยให้หมดแล้วแล้วรวมถึงเขาเปลี่ยนนิสัยตัวเองด้วยเขามองมุมเดียวกับที่ตัวโจเห็นมองว่า
พี่ตรงไม่ดีแล้วเขาก็มองเหมือนกันโกรธแทนแบบรู้สึกว่ามันมีหลายอย่างที่ความรู้สึกคือของนิสัยของหมิงมันเปลี่ยนไปมันไม่ใช่แค่เป็นหมิงคนเดิมที่เป็นคนเกี้ยวกาดอีกแล้วแต่เป็นหมิงคนเดิมที่พร้อมจะเข้าใจมากขึ้นเป็นหมิงคนเดิมที่เข้าใจเหตุผลมากขึ้นเป็นหมิงคนเดิมที่ผ่านความทรมานมาแล้วอะครับมันผ่านความ3 ปีที่มันรอคนหนึ่งมาแล้วมันรู้อยู่แล้วว่าฉันจะไม่ยอมเสียคนนี้ไปอีกเนี่ยมันก็ทำให้เขาได้เรียนรู้ว่าเขาต้องทำตัวแบบไหนเขาต้องทำตัวยังไงเขาต้องน่ารักแบบไหนอะไรเงี้ยเขาต้องเทคแคร์คนแบบไหนเข้าหาแม่ถ้าพี่โจจะรักแม่เขาเหมือนแม่จริงๆเขาก็พร้อมที่จะดูแลแม่คนนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยคือทำทุกอย่างเพื่อจะอยู่ใกล้พี่โจให้มากที่สุดพี่โจไม่ชอบอะไรฉันก็จะไม่ชอบด้วยเพราะฉันเห็นท่าแท้แล้วว่าคนที่พี่โจไม่ชอบมันเป็นคนแบบไหนคือEP นี้แทบจะไม่พูดถึงพี่วุฒิไม่พูดถึงพี่ซอนเลยพูดถึงแค่เรื่องโจกับหมิงแล้วรู้สึกว่าเป็น EP ที่ค่อนข้างจะโฟกัสกับ2คนนี้อย่างเต็มที่รวมถึงความรักของเขาทั้งคู่แล้วมันก็จะเริ่มเห็นทางว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวของหมิงพยายามจะ represent ตัวเองว่าฉันจะเป็นแฟนกับโจนะบอกทุกคนแล้วหมดแล้วว่าโจไม่ว่าจะเป็นผู้จัดผู้กำกับคนไหนที่จะทำงานให้ก็รู้แหละว่าคนนี้เป็นเด็กของหมิงรวมถึงแม่ของโจนะครับผมก็รู้ด้วยว่าเขาคงคบกันแหละก็คงจะไปมีอะไรกันเนาะเสียงดังจนแม่เขารู้ว่านี่คบกันอยู่อะไรเงี้ยคบกันมาหลายเดือนแล้วด้วยแม่ก็เลยทำคำไข่ให้โดไปเรียบร้อยสุดท้ายคือทุกคนรู้หมดนะครับผมแต่แค่คนที่ยังไม่รู้คือครอบครัวของหมิงซึ่งอันนี้คือสำคัญสุดนะฮะด้วยความที่บ้านแบบรวยมากเนาะมีอยู่ดีจะมารับเรื่องลูกชายเป็นเกย์มันก็คงจะลำบากด้วยความที่แบบว่าไม่ได้มีลูกชายคนอื่นมีลูกชายคนเดียวด้วยนะฮะทายาทก็ต้องการสืบสกุลอะไรเงี้ยคือมันมีความคิดของคนแบบคนที่รวยมันมีความคิดที่เยอะครับนี่เป็นพ่อแม่หัวเก่าด้วยยิ่งแบบเป็นแพทเทิร์นนี้เลยอยู่แล้วนะเพราะว่าเขามีเขามีหมิงเป็นลูกชายคนเดียวก็ต้องการให้สืบทายาทแล้วเขามองยิ่งเป็นลูกสาวเป็นคนลูกสาวยิ่งเป็นหัวโบราณขนาดนี้มองว่าลูกสาวแบบไม่ให้ถือสมบัติด้วยยิ่งเป็นแบบว่าลูกสาวแต่งออกด้วยซ้ำเหมือนถ้าแต่งงานแล้วก็คือคนนอกไม่ใช่คนในคือถ้าความคิดมันโบราณระดับนั้นน่ะก็เป็นไปได้แล้วว่าสิ่งที่หมิงกำลังทำตอนนี้มันไม่ได้ผ่านด่านคุณพ่อไปได้ง่ายๆแน่นอนแล้วคุณพ่อในความคิดแบบนี้ยิ่งความธุรกิจเขาจะมีความคิดที่เป็นแพทเทิร์นประมาณว่าสิ่งที่ลูกทำบางทีมันถูกคนหลอกเพราะลูกฉันรวยมันจะมีความคิดแบบนี้อยู่งั้นการที่เขาไม่เคยรู้จักคนอย่างโจมาก่อนเลยเป็นคนที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้าถ้าสมมติโจเป็นเหมือนลูกชายอีกตระกูลหนึ่งที่รวยมากๆมันอาจจะง่ายกว่านี้ในการที่จะไม่มีความคิดแบบนี้เข้ามาในหัวว่าเฮ้ยจะมาหลอกเงินลูกชายฉันหรือเปล่าหรือต้องการอะไรกันแน่กับลูกชายฉันเนาะมันก็จะเหลือแค่เรื่องภาพลักษณ์แหละที่ต้องไปต่อกับสังคมไม่ให้อายเพื่อนพ่อว่ามีลูกชายเป็นเกย์ถามว่าสิ่งเนี้ยมันน่าอายไหมต้องกลับมาพูดเรื่องนี้กันก่อนว่าโอเคในยุคที่ทุกคนมันเท่าเทียมกันหมดแต่เราเชื่อว่าคำว่าเท่าเทียมมันอาจจะอยู่ในหัวของคนที่เชื่อเรื่องเนี้ยไม่ได้ทั้งหมดทั้งประเทศเราเชื่อว่ามันจะมีผู้ชายแท้ผู้หญิงแท้หลายคนที่ไม่ได้รู้สึกยินดีกับความเท่าเทียมไม่รู้สึกยินดีกับความเป็น LGBTQA+ มันมีอยู่ฝังในสมองมันอาจจะเหมือนกับว่ายอมเห็นคนอื่นเป็นได้นะแต่ถ้ามันเกิดกับตัวเราเองหรือเกิดกับคนใกล้ตัวเราหรือเกิดกับคนที่เป็นลูกของเราเราอาจจะไม่โอเคก็ได้เราคิดว่ามันมีเยอะนะถ้าสัมผัสมานะไม่ได้มีน้อยเลยเพราะว่าเราเคยถามคำถามแบบนี้กับใครคนเหมือนกันว่าถ้าลูกเผื่อว่าโตขึ้นมาแล้วเป็นเกย์คุณจะรู้สึกยังไงทุกคนจะมีจึ๊กหนึ่งในการภาษากายตลอดเวลาว่าเขาก็ไม่ได้โอเคหรอกแต่มันด้วยคำตอบมันด้วยเราคนถามเนาะเราก็เป็น LGBTQ เขาก็จะตอบเพื่อถนอมน้ำใจเราแต่เราความรู้สึกลึกๆมันอาจจะรับไม่ได้เราเชื่อว่ามันจะมีผู้ชายจริงผู้หญิงแบบผู้ชายผู้หญิงที่เขาเป็นแบบ straight หลายคนที่เขาไม่ได้ชอบเรื่องนี้และเขาก็มองเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญและยิ่งเป็นครอบครัวที่มีหน้ามีตายิ่งเขาห่วงภาพลักษณ์ของเขาภาพลักษณ์มันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเขายิ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่แน่นอนนะฮะแม้จะมองคือมันก็พร้อมจะมีพ่อแม่หลายคนแหละที่พร้อมจะไปบอกว่าลูกฉันเป็นเกย์นะหรือพร้อมจะบอกว่าลูกฉันเป็นเหมือนแบบมีแฟนผู้ชายนะมันก็มีแต่มันไม่ได้ผ่านโปรเซสแบบวันนี้พรุ่งนี้แล้วพูดกันแน่นอนว่ารู้วันนี้พรุ่งนี้บอกทุกคนเลยว่าฉันดีใจจังเลยลูกฉันเป็นเกย์ไม่มียากมากๆเพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันคือสิ่งที่ค่อนข้างจะสำคัญแล้วความคิดที่มันเกิดแบบนี้กับคนที่เป็นพ่อกับแม่ที่ดูแล้วจะเป็นหัวโบราณแบบเนี้ยสิ่งที่มันตามมาคือว่าเขามีอำนาจและมีเงินถ้าหมิงมีอำนาจและมีเงินแค่ไหนใช้อำนาจและใช้เงินแก้ปัญหาขนาดไหนเธอคิดว่าพ่อเขาจะมีขนาดไหนเขาต้องมียิ่งกว่าหมิงอีกเพราะฉะนั้น
เราว่านะถ้าให้เดาเรื่องหลังจากนี้นะ EP 11นี่คือความปั่นป่วนเรียกเลยว่าชื่อตอนไปเลยว่าความปั่นป่วนนะครับผมคิดว่าป่วนแน่นอนเพราะว่าอะไรเราเชื่อว่าพ่อกับแม่ไม่ยอมเรื่องนี้แน่นอนและถ้าพ่อไม่ยอมเรื่องนี้เนี่ยพ่อจะเป็นแบบเป็นไปได้2 เวเลยคือ1คือเวแบบสุดโต่งไปเลยเช่นก็ไม่ให้ลูกได้ไปเจอกับมันอีกเลยอันนี้คือเวที่แบบสุดโต่งไปนะพร้อมๆกับหาวิธีกำจัดโจออกไปจากชีวิตลูกนี่คือสุดโต่งกับเวที่2คืออาจจะใช้วิธีละมุนละม่อมก็คือแบบก็ยังรักลูกอยู่ก็ยังโอเคกับลูกอยู่แต่พยายามจะทำลายโจให้มันไม่มีแบบไม่ได้โอกาสอยู่ใกล้ลูกฉันอะเหมือนกับพยายามจะบีบโจให้ออกไปจากชีวิตลูกฉันเองด้วยวิธีการแบบคนชาญฉลาดเขาทำกันหรือแบบทางธุรกิจหรือทางอำนาจที่เขามีในการบีบให้โจออกไปจากชีวิตลูกเขาซึ่งมันไปได้2 เวว่าสุดโต่งหรือแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าเรื่องจะมาทางไหนแต่คิดว่าน่าจะแบบทางใดทางหนึ่งนั่นแหละแต่ไม่ว่าทางไหนอะโจเหนื่อยอยู่ดีสงสารโจ EP นี้มากถึงเขาจะรักนะถึงเขาจะยอมเหมือนกับว่าเขาไม่อยากจะยอมแล้วเขาหนีมาตลอดแล้วอะแล้วอยู่ดีวันนี้ก็โอเคฉันรักเธออะฉันยอมเธอก็ได้เธอเป็นคนดีเธอเปลี่ยนไปฉันรักเธอขึ้นมาแล้วโอเคฉันยอมเธอแล้วพออยู่วันเนี้ยมันมีเรื่องพ่อแม่มามันเหนื่อยอีกแล้วอะมันแบบมันเหมือนกับเข้าใจโจเหมือนกันในมุมนึงว่ามันเหมือนกับแบบฉันอยู่ในจุดที่ติดลบอะเธอแล้วเธอดึงขึ้นมาฉันเป็น0อะมาเป็น0อะเหมือนฉันก็โอเครู้สึกมีความหวังละเธอทำเพื่อฉันเธอแล้ววันนี้มันก็ติดลบอีกแล้วอะมันเลยเหมือนกับแบบคนจะเป็นซึมเศร้าอะฉันแบบฉันไม่ไหวแล้วอะฉันเหนื่อยอะมันไม่มีตรงไหนที่เป็นบวกสักทีเลยอะมันเป็น-0-0อยู่แบบเนี้ยมันเหนื่อยไงก็เข้าใจมุมของโจเหมือนกันว่าเมื่อไหร่มันจะจบเรื่องบ้าๆนี้กับตระกูลนี้สักทีอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแต่ก็จบไม่ได้เพราะว่าชีวิตฉันจนชีวิตมันดันอาภัพมันดันไม่มีเงินมันดันไม่มีอะไรแม่ก็ป่วยคือมันก็ดันอาภัพอีกและไอ้คนที่มีอำนาจในการช่วยเหลือได้เงินก็เป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันในการช่วยเหลือตัวเองได้อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบมันต้องพึ่งพาหมิงพอสมควรเหมือนกันแล้วจะไปอยู่ด้วยตัวคนเดียวมันก็ลำบากจริงๆจะพึ่งพาซอนก็ได้นะแต่เขาก็เป็นคนขี้เกรงใจไงเขาก็ไม่อยากจะพึ่งพากับคนที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งหรืออาจจะเป็นครอบครัวหรือเป็นแฟนกันอะไรเงี้ยก็ไม่อยากจะพึ่งพาตัวซอนถูกปะก็เกรงใจน้องตัวเองอะไรเงี้ยทั้งที่ซอนอาจจะเต็มใจให้ก็ได้นะอีกถ้าพึ่งพาซอนอาจจะจบไปแล้วเรื่องนี้จริงถ้าคบกับพระรองอ่ะจริงๆแพทเทิร์นมันเหมือนพวกซีรีส์เกาหลีหรือซีรีส์จีนอยู่นะอารมณ์แบบถ้าคบกับพระรองไปชีวิตเธอดีขึ้นไปแล้วเธอจบไปแล้วแต่พอคบกับพระเอกเนี่ยมันจะมีความแบบเหนื่อยวุ่นวายอุปสรรคเยอะกว่าจะได้คบกันทีโอ้โหเหมือนข้ามภูเขาเอเวอเรสต์3 ลูกฟิลแบบนั้นมันก็จะเป็นอะไรแบบนี้ฮะก็รู้สึกว่ามันก็ต้องผ่านอุปสรรคเยอะหน่อยถ้าไปคบกับพระรองจบไปแล้วแฮปปี้เอนดิ้งอยู่เกาหลีไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ใช่ต้องมาอยู่ตรงนี้ลำบากแบบนี้คือกรรมเหมือนเนาะเงินก็ไม่มีชีวิตอาภัพกลับมาจนนู่นนี่นั่นแม่ป่วยยังจะต้องมาตัดสินใจไม่ถูกอีกว่าจะเลือกใครเลือกคนดีไม่ได้อีกเพราะรักเขาเนี่ยมันเป็นกรรมโอ้ยเนี่ยพอเปิดไพ่เนี่ยจะแบบว่ารู้เลยว่าคนแบบนี้มันมีมาอยู่มันเหมือนกับชีวิตมันวงจรอยู่แบบนี้มันวนอยู่แบบเนี้ยแต่ถ้าเขาก็โชคดีก็ดีไปถ้าสุดท้ายแล้วหมิ่งเคลียร์ได้ทุกอย่างมันโอเคเขาก็ได้แบบโอเคไปเลยเนาะได้ทั้งคนที่ตัวเองรักคนที่ตัวเองรักก็ซัพพอร์ตเขาได้อย่างเต็มที่ก็มันก็จะดีอีกแบบนึงเหมือนกันเนี่ยแต่มันก็ต้องโอ้โหเขาเรียกว่าคู่แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรมันเขาเรียกว่าทวินเฟลมส์คือถ้าเป็นโซลเมทนะมันจะเหมือนกับว่าถูกขึ้นมาให้เราได้คู่กันอยู่แล้วมันจะเหมือนแบบเราเกิดมาคู่กันนู่นนี่นั่นมันจะมีอุปสรรคมันไม่ได้เยอะแต่ถ้าคู่ไหนมันอุปสรรคมันเยอะนะแล้วมันควรต้องเป็นคู่กันอยู่แล้วนะเขาเรียกว่าทวินเฟลมส์มันเหมือนกับเคยเป็นดวงจิตดวงเดียวกันเลยแยกออกเป็น2 ดวงต้องกลับมาคู่กันใหม่แต่กว่า2 ดวงจะคู่กันเนี่ยมันต้องฝ่าฟันอุปสรรคนานนับประการก่อนถึงจะกลับมาคู่กันได้เขาเรียกว่าคู่ทวินเฟลมส์คือมันเป็นแบบนี้คือแบบมันน่าสงสารทั้งคู่อีกคนหนึ่งก็ต้องเรื่องจัดการตัวเองเรื่องนึงอีกคนนึงก็ต้องจัดการตัวเองเรื่องนึงก็คิดว่าไม่รู้จะยังไงเนาะหมิงกับโจเนี่ยไม่รู้จะยังไงต่อไป EP หน้าแต่คิดว่าหมิงก็เหนื่อยแหละฉันว่าคุยกับพ่อแต่ก็ต้องชื่นชมในความเป็นหมิงที่ขึ้นไปกล้าคุยกับพ่อนะสุดท้ายเขาแก้ที่ต้นเหตุไงว่าปัญหาอยู่ที่พ่อไม่ได้ปัญหาอยู่ที่แม่พูดกับแม่ไปก็ไม่มีประโยชน์คุยกับพ่อเลยดีกว่าถ้ามันจะเบรกมันจะพังมันจะจบมันก็ต้องคุยกับพ่อนั่นแหละถึงจะให้มันแน่นอนที่สุดแต่ไอ้ตรงนี้มันไม่ได้เรื่องจริงๆมันร้ายจริงๆอ่ะแล้วคือมันเป็นพี่เขยด้วยไงคือมันแบบคือท่านนึกถึงแบบว่าถ้าไม่ใช่พี่เขยนะเราคงจัดการตรงได้สบายๆเนาะแต่คือพอเป็นพี่เขยเราคือแบบทำแบบมันแบบมันจะทำเขาก็ยากตัวนี้เขาก็มีเป็นพี่เขย
เป็นพี่เขยของเราไม่พอเขาอาจจะเป็นไม่รู้เขามีลูกกันหรือเปล่านะหรือแบบพี่สาวกำลังตั้งท้องอยู่ถ้าจะตั้งท้องอยู่นี่ยิ่งซวยเลยนะมันเหมือนเขาจะเป็นพ่อของหลานเราด้วยอย่างเงี้ยมันแบบจะทำร้ายเขาเต็มที่ก็ไม่ได้จะปล่อยให้เขาแบบโดนไอ้เจ้าหนี้ทวงจนแบบชิบหายก็ไม่ได้ถูกปะมันก็มีหลายอย่างที่ต้องแคร์อะไรอย่างเงี้ยทางที่จริงก็เกลียดมันมากอะบางทีมันเป็นเรื่องของแบบเนี้ยมันเป็นบาปกรรมบุญเวรที่ต้องมานั่งเจอกันกับไอ้คนแบบเนี้ยก็ไม่รู้ยังไงแต่ถ้าชื่อเรื่องเนี่ยมันจะเป็น Mind Stand In นะให้มันพีคให้มันสุดๆนะฉันว่าอีตรงอ่ะมันต้องทำอะไรกับตัวโจอีกแน่นอนอ่ะคือมันไม่จบง่ายๆแน่นอนกับไอ้โจอ่ะคือโจอ่ะแล้วว่าโดนทุกทางคือชีวิตมันอาภัพอ่ะมันต้องโดนจากทั้งแบบฝั่งครอบครัวหมิงแล้วก็โดนจากทั้งไอ้ตัวของไอ้พี่ตรงเล่นงานด้วยดิมันต้องเล่นการอารมณ์แบบไม่รู้ยังไงวะคือมันอาจจะเอาตัวโจไปเรียกค่าไถ่เหรอมันไม่น่าใช่ปะคือเอาโจไปเป็นเรียกแต่ถ้ามันตัวนายตัวแทนกลัวว่าอะไรไหมถ้ามันตลกหน่อยนะมันอาจจะเป็นเหมือนแบบว่าถูกแบบมันคงโจมันคงไม่โง่ขนาดนั้นมันก็ต้องเห็นหน้าปะแต่อันนี้คิดแบบตลกแล้วกันอาจจะแบบกับว่าจับตัวผิดโจรถูกสั่งไปให้จับแล้วคนเห็นข้างหลังมันคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจับอย่างนี้คือตลกนิดนึงนะแต่มันจะเป็นไปได้ถ้าเป็นไปได้ก็จะตลกนิดนึงแต่คงต้องมีเหตุผลให้มันแหละว่าเป็นแบบนี้เพราะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันอาจจะไม่ได้เวนั้นนะอาจจะเป็นแนวเหมือนกับแบบแต่ไม่รู้ว่ายังไงแต่คิดว่าไอ้ตรงมันคงแบบ EP ต่อไป EP เนี่ย2 EP เนี่ยมันต้องแบบเล่นงานโจอย่างเต็มที่แน่นอนตัวตรงอ่ะคือมันต้องการเงินไงมันก็ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อจะให้ได้เงินมาถ้ามันขู่น้องไม่ได้แล้วอ่ะน้องไปคุยกับพ่อแล้วอ่ะมันก็ต้องหาวิธีอื่นที่จะเอาเงินจากน้องมาอยู่ดีมันจะเป็นวิธีไหนก็ต้องเอาตัวของอย่างน้อยก็ต้องเอาตัวของโจไปอยู่กับตัวเองหรือโจไปขู่อะไรเงี้ยหรือไม่นั่นก็ต้องเอาโจเป็นแบบว่าเป็นแพะให้ตัวเองเพราะเป็นตัวตายตัวเป็นเหมือนตัวตายตัวแทนเนาะไม่ใช่แค่ตัวนายตัวแทนเป็นตัวตายตัวแทนให้เราเองอะไรเงี้ยถ้าคนเลวแบบนั้นมันก็ต้องทำแบบนี้แหละพูดแล้วก็เดือดพูดแล้วก็โมโหดูเรื่องนี้มันอินดูเรื่องมันแบบว่ามันแบบเริ่มมันขึ้นรอดูแล้วกันครับว่า EP หน้าเป็นยังไงต้องยอมรับนะว่าน้องๆเนี่ยเล่นดีเขาเล่นกันดีมากแล้วเขาแบบว่าคือรู้เลยว่าแบบเล่นกันแบบอินกับบทมากโดยเฉพาะแบบว่าตัวของอัพอย่างเงี้ยคือแบบรู้สึกว่าเขาแบบคือเป็นบทที่เขาพอมันเข้าเป็นในบทแล้วอ่ะเขาจะเข้าใจตัวละครนี้มากๆแล้วพอถึงโหมดที่มันน่าสงสารอ่ะคือเราเกลียดเขามาในตัวละครตัวเนี้ยแต่สุดท้ายเราพอเขาเล่นบทสงสารเล่นบทเหมือนองค์คุณชายที่แบบว่าฉันถึงเข้าใจแล้วฉันรู้แล้วว่าฉันทำผิดไปอะไรเงี้ยมันก็ดูน่าสงสารเหมือนกันเพราะมันต้องเป็นคนที่เข้าถึงบทประมาณนึงมันถึงเล่นแบบแล้วก็พิมพ์ภาษากายหรือการเล่นภาษากายที่เก่งประมาณนึงถึงเล่นหูเล่นตาแล้วรู้สึกว่ามันทำให้รู้สึกว่าเราสงสารไปกับตัวเขาพร้อมๆกันน่ะการที่เขารู้สึกเสียใจแล้วก็รู้สึกว่าเราสงสารเห็นใจเขาไปพร้อมๆกันอะไรเงี้ยแล้วคนทำตัดต่อหรือคีมบทก็เก่งนะถ้ารู้สึกว่าบางทีก็หมั่นไส้ลูกตัวเองเหมือนกันคือลูกโจแบบว่าโจฉันก็เริ่มรำคาญเธอแล้วนะเขาคอขนาดนี้แล้วยอมเขาบ้างเถอะอะไรฟีลลิ่งแบบเนี้ยเข้าใจปะคือถ้าคนเขียนบทไม่เก่งหรือแบบว่านักแสดงไม่โอเครวมถึงผู้กำกับไม่เก่งมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราจะเชียร์โจอยู่ฝั่งเดียวอย่างเงี้ยแต่ไม่แล้วก็มีความแบบพลิกแพลงรู้สึกว่าอยากจะเชียร์หมิงบ้างเนี่ยเดี๋ยว EP หน้าอย่างเงี้ยต้องเอาใจช่วยหมิงแน่นอนหมิงก็คงจะโดนบาปกรรมตัวเองที่แบบถ้าแบบบางทีผมพูดถึงบาปกรรมเขาเคยทำให้ชีวิตของโจพลาดโอกาสในการกักโจไว้ด้วยการล่ามโซ่ถูกปะถ้าเป็นไปได้ถ้ามันบาปกรรมจะเป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะฉันว่าแผนสุดโต่งของคุณพ่อก็เป็นไปได้นะอารมณ์แบบก็ขังลูกไว้เหมือนกันถูกปะที่เมื่อกี้บอกไปว่าขังลูกไว้เลยพร้อมๆกับไม่ให้เจอตัวโจแล้วหาทางกำจัดโจทิ้งเราว่าอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะมันก็จะเป็นบาปกรรมเขาเหมือนกันไงว่าชีวิตหนึ่งเขาก็ต้องเคยโดนกักตัวเหมือนกันจากที่เป็นคนที่แบบฟรีดอมมาตลอดลูกชายคนโตลูกชายที่แบบเป็นพ่อแม่ห่วงลูกชายคนเล็กอะไรเงี้ยแต่จริงๆพ่อแม่ก็ไม่ควรจะห่วงลูกชายคนนี้มากนะเพราะเขาก็มีลูกชายคนโตอีกคนนึงถูกปะแบบมันไม่ใช่ลูกชายคนเดียวไงแต่อาจจะพอลูกชายคนเล็กเป็นหัวแก้วหัวแหวนอะไรเงี้ยแต่ลูกชายคนโตเหมือนเป็นแบบคือถ้าตามกฎคนพวกคนหัวโบราณถ้าเหมือนลูกชายคนโตทำธุรกิจลูกชายคนเล็กสืบทอดทายาทสืบทอดตระกูลอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยเหมือนกับจะห่วงลูกชายคนเล็กมากอะไรเงี้ยคิดว่า EP หน้าพี่คนโตก็น่าจะเข้ามาเกี่ยวยุ่งกับเรื่องนี้เยอะพอสมควรเนาะน้องอินทัชอะจำบทชื่อพี่เขาไม่ได้ก็คิดว่าเลขาจิมพี่คนโตเนี่ยน่าจะไปมีเข้ามาเกี่ยวหรืออาจจะต้องเป็นคนที่ไปจัดการเกี่ยวกับเรื่องของโจแทนพ่อก็ได้อะไรเงี้ยแต่ไม่รู้ว่าพี่เขาจะช่วยหรือเปล่านะคืองานนี้ถ้ามันจะออกมาสวยได้มันต้องเป็นพี่สาวมาช่วยอะแล้วพี่คนโตก็ต้องช่วยหมิงด้วยอะไม่งั้นไม่จบสวยแน่ๆดูทรงแล้วอะ
พอเมื่อกี้เราคิดว่าเหมือนกับแบบมองว่าเขาเป็นลูกชายเนาะบ้านคนจีนมันสำคัญบ้านของนักธุรกิจมันสำคัญภาพลักษณ์ลูกชายมันสำคัญและเป็นดาราด้วยอย่างเงี้ยฉันยอมให้แกเป็นดาราเสียความเป็นส่วนตัวของตัวเองเพื่อจะแบบว่าชอบประโยชน์ที่นี่ถือว่าเดาถูกเนาะที่บอกว่ายอมเสียความเป็นส่วนตัวเพื่อที่จะเหมือนกับว่าให้ตัวของโจเห็นเขาแต่การที่เขาในมุมของเขาเขายอมเสียความส่วนตัวเอาลูกมาเป็นดารามันก็เหมือนกับถ้าเป็นพ่อที่เป็นหัวโบราณมันก็จะไม่ชอบก็ได้นะที่อยู่ดีลูกไปเป็นดาราอยู่ในแสงให้อยู่ในแสงแล้วก็ต้องทำตัวให้ดีไงแต่ยิ่งมาทำตัวแบบนี้อีกกลัวจะเป็นขี้ปากเลยเป็นอายคนอื่นเพราะว่าพ่อเขายิ่งซีเรียสกับแบบนี้นะการที่ลูกชายจะเป็นแบบมีแฟนเป็นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยยิ่งเข้าไปอีกคือเรื่องสืบทายาทก็เรื่องหนึ่งแหละเพราะว่าลูกชายคนต้องสืบทายาทเนาะเพราะลูกสาวมองเป็นคนนอกแต่ลูกชายคนโตก็เนี่ยถ้าลูกชายคนโตเป็นเกย์ขึ้นมารักกับเลขาจิมก็ยากพอกันแหละแต่ลูกชายคนโตกับลูกชายคนเล็กเราว่ามันก็ต้องสืบทายาททั้งคู่แหละในมุมของคนผู้ใหญ่แต่เราแค่รู้สึกว่าแบบลูกชายคนเล็กมันอาจจะเป็นลูกแก้วลูกหัวแก้วหัวแหวนมากกว่าเป็นลูกคนเล็กลูกที่พ่อแม่ห่วงมากกว่ารวมถึงเป็นลูกที่แบบว่าอยากจะแบบอยากปกติเขาถ้าคนจีนลูกชายคนเล็กเขาจะเหมือนกับว่าให้เป็นคนสืบทายาทเป็นคนที่เหมือนกับว่าอยากให้มีหลานเร็วๆอะไรเงี้ยลูกชายคนโตก็เป็นเหมือนคนดูแลกิจการบ้านดูแลกงสีของครอบครัวมันจะเป็นฟีลแบบนี้มันตอนวิเคราะห์ตอนแรกฉันก็ลืมไปว่าเขามีพี่ชายอยู่จริงๆเขามีพี่ชายด้วยแต่หลักก็คงนี่แหละประเด็นของความแบบหัวโบราณของคนแก่ก็คงมีไม่กี่เรื่องแต่คิดว่าถ้าจะให้รักกันได้อยากให้เรื่องนี้มันจบด้วยความเข้าใจนะอย่างน้อยตัวละครมันก็ครอบครัวคนก็เข้าใจไม่ใช่แบบว่าด้วยยุคสมัยนี้เนาะบทมันควรต้องปรับประมาณนึงแหละถ้าจะไม่ปรับเหมือนพ่อแม่ไม่เข้าใจเลยมันจะเหมือนกับแบบสุดท้ายแล้วตัวละครจะโดนเหมือนกับหนีครอบครัวมารักกันเกินไปก็เลยอยากจะรู้ว่าสุดท้ายมันจะออกไปทางไหนยิ่งคิดยิ่งสนุกรอ2 ตอนสุดท้ายครับว่าจะเป็นยังไงประมาณนี้รอดูเลยโอเคขอบคุณทุกคนที่ไม่ต่างกันนะฝากกดไลค์ก็แชร์กด subscribe จากเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย